รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนรายการโดย เซเล่บิวตี้อร่อยง่ายคลายหิวเดอะบูมบายทีวีพูเมจิกฟาร์มรีเสิร์ชครับสวัสดีครับทุกผู้ชมกลับมาพบกับรายการ The Blogger Tip นะครับรายการที่จะพาทุกท่านนะครับท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับกับบรรดาบล็อกเกอร์นะครับที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับสำหรับใครที่เที่ยวแบบสายทัวริงนะครับผมแบบแอดเวนเจอร์แบบนี้นะห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าวันนี้โอ้โหมาเป็นคู่ครับเจ้าของเพจของเรานะถือว่าเป็นพระเอกนางเอกของเพจเราเลยนะครับกับเพจ Motorbike Journey นะครับคุณเดียปิยวัฒน์นะครับแล้วก็คุณแนทวัสมนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่โอ้โหนิดนึงนะขอซาวนิดนึงนะครับใส่ให้ด้วยจริงๆเดี๋ยวคุณเดียค่อยๆเดินนะครับผมแบบว่านึกถึงหนังฮ่องกงเลยพี่หลิวลงมาเองเลยนะเท่มากๆเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวขอถามก่อนที่จะถามความเป็นมานะขอนิดนึงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอย่างที่เราเวลาเราไปเที่ยวนะครับเราจะต้องใส่หมวกกันน็อกแบบนี้เลยหรือเปล่าครับผมอันนี้ถือว่าเป็นกิมมิคของเพจเลยป่ะครับครับก็เวลาไปก็ใส่กันตลอดจริงๆเริ่มตั้งแต่ตอนแรกก็มันไม่นึกว่าจะทำมายาวนานทุกวันนี้นะฮะก็ใส่ทริปแรกไม่ได้ให้อยากให้ใครรู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยเพื่อทำคลิปเผื่อโดนด่าอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ละครับโอ้โหนี่เขาบอกนะฮะว่ายอดฟอลโล่เยอะมากๆเลยนะฮะหลายแสนเลยนะครับผมความเป็นมาของเพจนี้นะมีความเป็นมาหรือว่าจุดเริ่มต้นยังไงบ้างครับตอนแรกครับก็คือผมเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับก็ขี่กวนเพื่อนขี่กลุ่มเงี้ยฮะแล้วก็วันหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าอยากไปให้ไกลขึ้นนานขึ้นแล้วก็อยากไปเที่ยวอะไรช่วงแรกเรียกว่าเป็นสายความเร็วฮะแต่ตอนหลังรู้สึกว่าการได้ไปเห็นนู่นนี่นั่นมันก็ดีนะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นสายทัวริงพอเป็นสายทัวริงปุ๊บก็คิดว่ามันคงดีนะถ้าพาแฟนเราไปด้วยไปเห็นในสิ่งที่เราเห็นหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกนะจุดนั้นอะไรเงี้ยกลับมาเล่าให้เขาฟังมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากพาเขาไปด้วยก็เลยพาเขาสอนเริ่มขี่เราก็ถ่ายเหมือนที่ทุกคนถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็มาตัดคลิปตัดอะไรแล้วก็ลองบรรยายลองพูดลองภาพดูอะไรเงี้ยแล้วก็แชร์กันดูในกลุ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็จะแชร์กันไปต่อแล้วก็ก็ดีนะก็มีคนเขาก็สนใจอะไรเงี้ยครับก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมเพจ Motorbike Journey นะครับผมแล้วถามคุณแนทบ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวแบบว่าโดยที่แบบว่านั่งมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไปเที่ยวหรือเปล่าครับโดยส่วนตัวเนี่ยจริงๆตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่ใช่คนที่สอนมอเตอร์ไซค์เที่ยวอยู่แล้วก็เป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปก็ไปเที่ยวกับเพื่อนนั่งรถนั่งเครื่องบินรถไฟอะไรก็ว่าไปแต่พอเริ่มซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็คือตอนที่รู้จักกับเขาก็จะมาพาอย่างที่เขาบอกว่าอยากให้เหมือนไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียวแล้วกลับมาเล่าให้ฟังอยากให้เราไปสัมผัสเองบ้างก็เลยตั้งแต่นั้นมาเขาก็ชวนถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยแล้วแง่ดีอย่างนะถ้าแบบมีโอกาสผมน่าจะพาแบบว่าพาแฟนหรือใครที่ขับเที่ยวแบบนี้บ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องขอยืมคอนเซ็ปต์ที่ผมจะได้พาใครซ้อนอะไรก็ไม่รู้ครับเปลี่ยนคนซ้อนได้เยอะครับผมตอนแรกผมก็ดีครับเลยรอเล่นนะครับคุณนะครับผมครับเรามาช่วงแรกของเรานี่นะครับก็จะเป็นบล็อกเกอร์ชวนชิมนะครับผมตรง
นี้นี่คุณเดียมีอะไรที่จะแนะนำหรือว่าในการที่เราไปเที่ยวเนี่ยในการที่เราจะไปทานอาหารหรืออะไรตรงนี้ ครับ เวลาที่มอเตอร์ไบค์เจอร์นี่ไปเที่ยวจะทานอาหารจะเป็นแนวอาหารประเภทไหนครับ คือปกติเราเดินทางในแต่ละภาคหรือแต่ละที่นะฮะหนึ่งเลยที่เราต้องลองคืออาหารถิ่น ใช่ อาหารท้องถิ่นเงี้ย ครับ แต่ว่าร้านค้าก็ส่วนใหญ่ก็เซิร์ชหาเอา ครับ หรือว่ามีข้อมูลอะไรเงี้ยที่นี่เขากินอะไรกันร้านที่นี่อะไร ระหว่างทางก็กินง่ายครับตามปั๊มน้ำมันตามอะไรเงี้ยที่เราผ่าน ครับ ก็กินประมาณนั้น ก็จะกินอาหารถิ่น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เราประจำคือว่าเนื่องจากสไตล์ท่องเที่ยวเรา ครับ เราชอบส่วนใหญ่จะไปกางเต็นท์นอนอุทยานนอนอะไรเงี้ยครับ ครับ ก็จะเป็นการทำอาหารกันเองเลยครับมากกว่าเลยครับก็อันนี้แม่ครัว อ๋อ ส่วนใหญ่ จะเป็นคุณนัทท ใช่ครับ ำคุณนัททำอาหาร ก็จะ นะฮะ แวะซื้อวัตถุดิบตามชุมชนก่อนที่มันจะถึงอุทยานหรือว่าสถานที่ที่เราจะไปกางเต็นท์นะคะ ครับ ก็แวะซื้อแวะเลือกหากัน แล้วก็พอมาถึงจุดกางเต็นท์ก็เราจะพกอุปกรณ์ พวกแบบทำครัวกระทะรวมไปถึงพวกแบบ เตาเล็กๆ เตาหรือว่าเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแล้วก็ไปทำกันที่นู่น อ๋อ ก็คือจะไป แบ่งหน้าที่กันผม ครับ ไปผมก็ขนของกลางเต็นท์ ครับ ที่เขาก็ไปเตรียมเรื่องพวกอุปกรณ์ครัวเรื่องอาหารอะไรเงี้ยค อ๋ รับผม อมีเมนูประจำไหมครับ เวลาที่สมมติแบบอย่างเราไปทำอาหารที่แบบว่าง่ายๆ หรือว่าอะไรแบบไม่ต้องยุ่งยากมากมีเมนู ป ป ลา ระ กระ จำ ป๋องไข่เจียวก็เป็นหลักครับผม ไข่เจียวปลากระป๋อง ไข่เจียวกระป๋องแล้วก็ ครับผม ถามคุณเดียแล้วนะฮะอร่อยไหมครับผม ก็อร่อยนะฮะเวลาไปแล้วเหนื่อยๆนะครับ หรือว่าขึ้นดอยขึ้นเขาขึ้นภูเนี่ยผมว่าอย่าว่าแต่ไข่เจียวปลากระป๋องเลยบางทีขนมอะไรที่เราไม่กินโดยปกติอะครับ ครับ มันก็อร่อยจริงนะบางคนมันหิวหรือไม่หิว อร่อยไม่อร่อยไม่รู้กินได้หมด หรือบางทีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปธรรมดา ครับ นะครับ เชื่อครับกินที่บ้านกลับไปกินที่บนหน้าผาต่อหน้าทะเลหมอกเนี่ยมันก็อีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ได้บรรยากาศด้วยนะครับกินกับบรรยากาศด้วยนะ ใช่ครับผม โอ้โหนี่นะฮะนี่ก็คือร็อกเกอร์ชวนชิมของเรานะครับโอ้โหสายแอดเวนเจอร์จริงๆเลยนะในช่วงหน้านะครับจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับกับเปิดโลกท่องเที่ยวสไตล์บล็อกเกอร์นะฮะต้องติดตามกันต่อครับ สนับสนุนรายการโดย เซเล่บิวตี้อร่อยง่าย คลายหิวเดอะบูมบายทีวีพูเมจิกฟาร์มรีเสิร์ชครับ กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการ The Blogger Tip นะครับกับช่วงเปิดโลกท่องเที่ยวสไตล์บล็อกเกอร์นะครับก็ยังอยู่กับเพจนี้ครับ Motorbike Journey นะครับผมโอ้โหนี่ฮะหันไปปุ๊บนี่คุณนัทยิ้มหวานมากๆเลยนะครับผมว่าแล้วเห็นไหมถึงแบบว่ามีไปเที่ยวกับแฟนตลอดเลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีแบบว่าเคยเปลี่ยนคนซ้อนเป็นผู้หญิงคนอื่นเลย ไม่กล้าครับไม่กล้า ไม่ได้ใช่ไหมครับ ครับผม อุ๊ยแต่ว่าไม่หรอกพอเจอยิ้มหวานแบบนี้อ้าวแล้วอย่างนี้คนดูจะเคยเห็นรอยยิ้มของคุณเดียบ้างไหมฮะตรงนี้ ไม่น่าเคยเห็นค่ะตั้ง เนี่ย แต่ อันนี้ ทำ ก็ มา ยิ้มอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นถือว่าเป็นกิมมิคแต่ว่าผมว่าเท่ดีนะแบบนี้นะครับผม คือปิดหน้าก็ยังมีคนตามเพจมาได้ถึง3 ปีนะครับ ครับ เพราะว่าถ้าคนเห็นหน้าก็ไม่น่าจะเหลือ น่ายอดอะไรน่าจะเยอะมากกว่านะ เยอะกว่านี้อีก จริงๆฮะถือว่าเป็นกิมมิคที่เท่มากๆเลยนะฮะแล้วอันนี้ถือว่าเป็นสายทัวริงของแท้เลยนะครับผมใครที่ชอบทัวริงแล้วก็แอดเวนเจอร์แบบนี้นะฮะต้องติดตามเพจของคุณดีและคุณแนทเลยนะครับผมมาในเรื่องของท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าเปิดโลกท่องเที่ยวนะครับปกตินี่ชอบเที่ยวแบบไหนกันก่อนดีกว่าคู่นี้ ชอบเที่ยวแบบไหนครับจริงๆก็ชอบหมดเลยนะฮะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ฤดู ครับ นะครับผมอย่างหน้าฝนเงี้ย ครับ เราก็ชอบไปพวกภูเขาไปดูไปนี่อะไรเงี้ยหน้าหนาวก็แน่นอนฮะทางเหนือทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ยหรือว่าทะเลทางใต้ในแต่ละช่วงอะไรเงี้ยมัน ครับ หรือว่าทะเลตะวันออก จริงๆก็ทุกภาคครับ ครับ แม้แต่อีสานเองเนี่ยมันก็มีที่สนุกแล้วก็ที่ที่มันน่าสนใจ ครับ ที่ให้ความประทับใจเราหลายที่เหมือนกัน ครับ ก็จริงๆก็ชอบ มามันก็ไม่เหมือนกันด้วย ใช่ มันขึ้นอยู่กับวันหยุดที่เรามีแล้วก็ช่วง ครับ เวลาที่เรามี ถ้าหยุดสั้นก็เที่ยวใกล้ๆนะครับ แต่ถ้า ครับ มีเวลาหน่อยหยุดยาวอย่าง3 วัน 4 วันหรือบางทีเราเคยไปล่องใต้กัน 5 วันเงี้ย ครับ อะไรเงี้ยก็มีครับผมก็แล้วแต่จังหวะโอกาสถามว่าชอบอะไรชอบทั้งหมดเลยครับ ครับ ครับ เพราะ ผม ของไทยเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยว ใช่ครับผม น่าเที่ยว ใช่ครับ ทั้งประเทศเลยนะฮะแล้วก็ ใช่ครับ ยิ่งเป็นสายทัวริงแบบนี้นะฮะต้องใช้เวลาในการเดินทางด้วยนะครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ว่านั่งเครื่องไปปุ๊บแล้วไปถึงเลยนะอันนี้ต้องใช้ระยะเวลาด้วยนะครับอย่างภาคเหนือที่ไปนี่อันนี้ไปที่ไหนมาครับ ก
ก็มีหลายที่นะแต่ที่ชอบไปกางเต็นท์อยากแนะนำไปง่ายๆก็มี ดาว ดอยเสมอดาว โอ้อย่างที่เห็นอยู่นี่นะฮะ ใช่ที่น่านนะฮะไปง่ายทางไม่ยากนะฮะ ครับ สวยงามแล้วก็กลางคืนแล้วจะเข้าใจคำว่าดอยเสมอดาวมันเหมือนเรานอนอยู่แล้วก็มองเข้าไป มันเหมือนฟ้าดาวได้เลยอะมัน ครั ใก บ ล้ใกล้มากจริง แล้วเส้นทางที่ขับไปดอยเสมอดาวนี่ลำบากหรือว่ายังไงไม่อันตราย สบาย ไหม ๆสวยๆเย็นๆนะ ครับ ไม่ยากมากก็เป็นหนึ่งในจุดที่เราก็ไปกันหลายที่เหมือนกัน อ๋อครับผม ดอยเสมอดาว ๆ แล้วจากดอยเสมอดาวเรายัง ครับ เที่ยวละแวกน่านอะไรเงี้ยไป ครับ อำเภอปัวอะไรเงี้ยมันก็จะมี อ๋อสถานที่ ค ยอด วาม ฮิตเลย เขี นะ ย ครับ วความสงบอะไรเงี้ยค่ะ ให้ ครั เรา บ แบบได้ไปพักผ่อนหรือว่า จากน่านถ้าคุณใช้เส้น 1148 คุณ ครับ โผล่ที่เชียงราย มันเป็นเราเรียกว่าเหมือนถนนลอยฟ้านะตอนทำเสร็จใหม่ๆอะ ครับ เหมือนวิ่งอยู่บนฟ้าเนี่ยนะวิ่งอยู่บนเขาแล้วก็คุณจะเห็นเมฆอยู่ข้างล่างตัวเราเนี่ย อ๋อ แล้ว ครั ก็ บ ขี่มอเตอร์ไซค์นะมันเป็นเส้นที่จากน่านไปโผล่เชียงราย อย่างเมื่อกี้เหนือไปแล้วนะฮะมีที่ไหนอีกครับผมตรงนี้ ภาคใต้ก็น่ารักนะครับ เราไปพัทลุงไปสตูลนะครับ ไปดูสะพานคุณพนมที่ยาวที่สุดมันเป็นสะพานที่ผ่านยาวบนทุ่งหญ้านะทุ่งแล้วสองข้างทุ่งมันก็จะมีเขาเรียกควายน้ำ ครับ แล้วเห็นชีวิต เห็น ควายน้ำเห็นอะไรเงี้ยมันน่ารักดีฮะ มีทะเลบัวแดงอะไรเงี้ย ใช่ฮะ โอ้แล้วอันนี้ต่อไปอะไรครับผม ตะวันออกตะวันออกก็มีเกาะกูด ครับ ชอบมากก็ทะเลมันอย่างกระจกเลยฮะใสมากอาจจะเดินทางใช้เวลานิดนึงขี่มอเตอร์ไซค์มา4 ชั่วโมงแล้วก็จอดรถนั่งเรือต่อมาชั่วโมงกว่าก็ เพราะว่าเกาะกูดเราต้อง ใช่ต้องนั่ง ไป เรื จ อ อดนะครับแล้วก็นั่งเรือต่อไป ประมาณ ครับ ก็สวยดี อีสานก็จำไม่รู้ลืมอย่างผาชนะใดอุบล ใช่ เป็นอะไรที่มันเหมือนผมเข้าไปอีกโลกนะแค่ 15 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ย ครับ 15 กิโลเมตรสุดท้าย เราใช้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์กัน3 ชั่วโมงว่ะมันเป็นลานหินลานนู้นลานนี้อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เข้าไปแล้วมันเหมือนเคยได้ยินเวลาเขาพูดไหมฮะเห็นพระอาทิตย์ที่แสงแรกพระอาทิตย์ที่ผาชนะใดขึ้นเวลานะฮะเราก็ไปยืนอยู่จุดนั้นแหละจุดนั้นที่เวลาที่พระอาทิตย์มันขึ้นก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าจะขึ้นก่อนใครในสยามเลยนะครับ ครับเดินมาแล้วก็ไปอยู่นั้นตอนที่เราไปผาชนะใดไม่มีใครอยู่เลยนะ ไม่ มี ใคร เต็นท์เดียว เต็นท์เดียว โอ้ 15 กิโลมีเจ้าหน้าที่2 คนไม่มีไฟไม่มีน้ำใช้นะฮะ ครับ ก็เราก็พกมีเครื่องกรองน้ำเล็กๆนะฮะเพราะว่าจะเป็นน้ำแต่น้ำตกลำธารมันจะมีอยู่ก็มีเครื่องกรองน้ำเล็กๆกรองน้ำใช้อะไรอย่างเงี้ยโดยประมาณ ครับ ก็แล้วก็อยู่เต็นท์เดียวกลางคืนก็สงบเงียบกริบเลยนะฮะแล้วเช้าก็มาดูแสงแรก ครับ โดยประมาณอันนี้ก็คือเป็นความประทับใจที่อีสานจุดหนึ่ง ครับ ครับผม ครับ หรือจริงๆมีใกล้ๆไม่ต้องไปไกลมากสมมติอยู่กรุงเทพคนภาคกลางนะครับ กาญจนบุรีโอ้โหกาญจนบุรีจะมีครบทุกอย่างคุณจะเอาน้ำเอาเขา ครับ เอา มีหมด มีครบทุกอย่างเป็นจังหวัดที่ไปเท่าไหร่ก็เที่ยวไม่หมดนะครับ ครับโอ้โหนี่นะฮะนี่คือการท่องเที่ยวของ Motorbike Journey นะครับเพจนี้นะครับผมช่วงหน้านะฮะเขาจะไปพักแบบไหนสไตล์ไหนนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อครับ สนับสนุนรายการโดย เซเล่บิวตี้อร่อยง่าย คลายหิวเดอะบูมบายทีวีพูเมจิกฟาร์มรีเสิร์ชครับ กลับมาช่วงที่ 3 นะครับของ The Blogger Tip นะครับกับช่วงพักสบายสไตล์บล็อกเกอร์นะครับเรายังอยู่กับเจ้าของเพจนะครับ Motorbike Journey นะครับผมเรามาพูดคุยกันต่อนะครับผมเมื่อกี้เรากินไปแล้วนะครับกินแบบฝีมือของคุณแนทนะฮะแล้วก็เที่ยวไปแล้วด้วยนะครับคราวนี้เรามาพักกันบ้างดีกว่ารูปแบบการเที่ยวแบบทัวริงแบบนี้นะฮะสถานที่ที่พักผ่อนหรือว่านี่เราพักกันแบบไหนครับสไตล์ไหนบ้างครับ เวลาพักหลักๆก็มีเอาเต็นท์ไปกางเองนะครับพักโฮมสเตย์พักบัดเจ็ตโฮเทลที่ ครับ ตามทางผ่านอะไรเงี้ยครับมีที่หนึ่งที่โฮมสเตย์ที่บ้านนาต้นจันทร์ บ้าน นะ นาต้นจันทร์ ชื่อ บ้านป้าป๋อง บ้านน้ำ อันนี้ที่จังหวัดไหนครับ สุโขทัยครับไปอยู่เขาไปเก็บผักเก็บอะไรอะฮะแล้วก็มาท ตอนเย็นป้าเขาก็จะทำกับข้าวให้ทานจากผักที่เขาไปเก็บมาอะไรเงี้ย ำแล้วก็เราก็เป็นลูกมือ อ๋อก็ทำอาหารช่วยด้วย ใช่ครับ เลยนะครับผม คือไปเก็บมาเอง แล้วก็ลงมือทำเอง แล้ว ครับ กินเองมันเหมือนตั้งแต่ต้นจบอะก็เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ผมว่าเสน่ห์โฮมสเตย์น่ารักอย่างเนี้ยเหมือนบางทีการไปเที่ยวอะเราไม่ได้แค่ไปถึงเนี่ยแต่เราเรียกว่าเข้าถึง ครับ การได้ไปนอนโฮมสเตย์บางทีอะมันเหมือนผมได้เห็นวิถี
เห็นชีวิตเลยหลายๆอย่าง ครับ กลางเต็นท์อุทยานอย่างผมไปแต่ละที่ป่าสนวัดจันทร์ดอยเสมอดาวต่างๆมันเหมือนเราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆนะครับ ครับ คนชอบถามแบบเฮ้ยนอนบ้านไม่ดีกว่า นอนเตียงนุ่มๆแอร์เย็นๆเลยไม่ดีกว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็มีบรรยากาศหลายอย่างที่บ้านก็ให้เราได้ไม่เหมือนกัน นี่คือการพักสไตล์ทัวริงแบบนี้นะครับกับเพจ Motorbike Journey นะครับผมแล้วสำหรับขั้นตอนในเรื่องของเวลาการเตรียมตัวนะครับเวลาที่เราจะออกทริปท่องเที่ยวแบบนี้นะฮะจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับสำหรับคุณเดียก่อนเลยกันครับตรงนี้ฮะ ผมเลยในฐานะที่เป็นคนขี่สำคัญที่สุดเลยนะคือเรื่องการพักผ่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนรถยนต์นะรถยนต์คุณวูบหลับไปวูบล้อกัน4 ล้อยังประคองตื่นขึ้นมาอยู่มอเตอร์ไซค์วูบก็ไปนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ดูแลอย่างพวกรถพวกอะไรเงี้ยก็ดูแลพื้นฐานตามปกตินะน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่รุ่นนี้ยังไงเนี้ยโดยประมาณแล้วก็เส้นทางการวางเส้นทางวางปลายทางคร่าวๆครับเสน่ห์การหลงมันก็เป็นอีกการหลงทางมันเป็นอีกเสน่ห์อย่างเงี้ยของในการออกทริปอย่างเงี้ยโดยแต่ผมก็จะมีประมาณนี้ฮะพักผ่อนผมวางเส้นทางแล้วผมก็ดูรถอุปกรณ์ที่จะใช้ให้ครบอะไรเงี้ยครับโดยประมาณของผมแล้วก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่เขาละแล้วสำหรับคุณนัทนะครับสำหรับเราเป็นผู้หญิงเวลาเราออกทริปแบบนี้จะต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมอะไรพิเศษไหมครับก็อย่างแนทเองก็จะเป็นคนดูเรื่องอุปกรณ์อาหารการกินต่างๆแล้วก็เสื้อผ้าที่เหมาะสมในการไปพักในแต่ละที่แล้วก็เครื่องสำอางอะไรนิดๆหน่อยๆดูแลผิวพรรณอะไรเพราะว่าบางทีไปนั่งมอเตอร์ไซค์มันก็จะแบบแดดหน้าก็จะพังก็จะมีการแบบว่าเตรียมครีมกันแดดอะไรเงี้ยเผื่อสักนิดนึงนะครับผมต้องให้คุณเดียนะครับฝากอะไรกับท่านผู้ชมแล้วก็ฝากทั้งเพจแล้วก็ในเรื่องของการเตรียมตัวการท่องเที่ยวแบบนี้ฮะมีอะไรที่จะฝากท่านผู้ชมบ้างครับคือตอนนี้ฮะบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ใหญ่คนขี่กันเยอะมากนะมันกระแสก็ได้รับความนิยมนะตอนขี่แรกๆเนี่ยนานๆจะเจอสักคันหนึ่งเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดแล้วอยากฝากอันนึงให้อย่าเอาความสุขเราไปเป็นมลภาวะบนท้องถนนเนี่ยอยู่กับสิ่งที่เรารักให้นานที่สุดแต่ก่อนผมก็เป็นนะเข้าใจว่าการขี่เร็วการประมาทหรือว่าการไม่เคารพกฎอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีคำหนึ่งของพวกมอเตอร์ไซค์เกือบไปแล้วว่าแล้วอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะใช้คำเหล่านี้ได้อีกกี่ครั้งนะหรือจะพูดอีกครั้งอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วอย่าประมาทเคารพกฎแล้วก็อย่าเอาความสุขเราเป็นความเดือดร้อนกับคนอื่นครับผมก็ให้คุณนัทกันครับฝากเพจแล้วก็ช่องทางการติดต่อด้วยครับเพจ Motorbike Journey นะคะก็ติดตามได้ทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ส่วนใครที่เล่น Instagram ก็เข้าไปดูบ้างก็จะมีภาพที่มันเป็นอันซีนที่ไม่ค่อยมีใน Facebook อยู่ในนั้นค่ะแล้ววันนี้นะต้องขอบคุณนะครับคุณเดียแล้วก็คุณแนทมากเลยนะครับโอ้สำหรับใครที่ชอบการท่องเที่ยวนะครับแบบทัวริงแบบนี้นะฮะโอ้ติดตามเพจของคุณเดียแล้วคุณแนทนะครับMotorbike Journey นะฮะผมว่าได้รับข้อมูลและความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการ The Blogger Tip หมดแล้วนะครับติดตามชมได้ใหม่ทุกวันเสาร์นะครับ 9:55 นถึง 10:20 นนะครับทางทรบ5นะครับวันนี้เรา3คนนะครับต้องลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับแล้วมาเที่ยวไปด้วยกันนะครับเพราะชีวิตเป็นของเราครับสวัสดีครับครับต่อไปการติดตามบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวนะครับจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับถ้าคุณได้ดูรายการ The Blogger Trip นะครับเป็นรายการที่รวบรวมบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวต่างๆของเมืองไทยไว้ที่นี่ที่เดียวกินเที่ยวพักนะครับจะช็อปชิมชมแชร์ต่างๆที่นี่มีครบอย่าพลาดนะครับรายการ The Blogger Trip ครับผม